นาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับที่สวยที่สุดในโลกนะฮะแล้วก็มีวัสดุที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วยเช่นกันนะครับภายใต้ปณิธานของเขาคือว่าถ้าคุณจินตนาการได้คุณก็ทำมันได้นะครับและสโลแกนของเขานั้นมีอยู่2อย่างครับเรียกว่าเป็นการทำแบบฟังก์ชันนอลนะครับเป็นสุดยอดของผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของวัสดุนั่นเองนะครับที่นำมันมาใช้ในตัวเรือนของนาฬิกานะครับและemotional นะครับหรือเราเรียกมันว่าเป็นระดับการสัมผัสหรือ feel it นั่นเองนะครับถ้าคุณได้ลองสัมผัสนาฬิกาเรือนนี้ผมจะบอกว่ามันคือนาฬิกาตราสมอนะครับหรือเราจะเห็นมันว่ามันสามารถเคลื่อนไหวได้บนหน้าปัดของนาฬิกานะครับอันนั้นนะเรียกว่าเป็น moving ankle นะครับเดี๋ยวผมจะมาอันบ็อกนาฬิการุ่นนี้ให้ท่านชมดูนะครับว่านาฬิการุ่นนี้มันมีวัสดุมีรายละเอียดมีวิธีการทำงานและสวยงามมากแค่ไหนครับไปอันบ็อกกันเลยนะครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะมาดูนาฬิกาเรือนหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะของผมนะครับก่อนจะไปดูนะฮะมากดไลค์กด Subscribe ให้กับผมในตอนนี้ก่อนเลยนะครับนาฬิกาเรือนนี้ที่ผมใส่อยู่บนข้อมือเป็น Lado รุ่นกัปตันคุกนะครับแต่ว่ากัปตันคุกเนี่ยมีรายละเอียดของการใช้ Material ที่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นในรายละเอียดของเขาเนี่ยผมเลยเลือกขึ้นมาอยู่เรือนหนึ่งตอนแรกตั้งใจว่าจะไปซื้อกัปตันคุกในแบบที่ตัวเรือนเป็นบรอนซ์นะครับแต่ว่าดูไปดูมาแล้วซื้อเรือนนี้ดีกว่าเป็นไฮเทคเซรามิกเราจะมาลองตีแผ่กันว่าเหตุใดทำไมนาฬิกาของเขาที่มีมูลค่าประมาณ 100,000 ให้เกินคุ้มค่าคุ้มราคาเรามาดูกันก่อนลักษณะสไตล์ของนาฬิกาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนาฬิกาประเภทพวกสปอร์ตแต่ผมไม่อ่านในรายละเอียดของ Lado นะเขาให้มาในลักษณะของ3สไตล์เลยนะครับสไตล์แรกคือเขาบอกว่าเป็น business look นะฮะก็เลยใส่ชุดสูทอ่อนตัวเดิมท่านผู้ชมลองช่วยผมตัดสินใจดูสิครับว่ามันเข้ากันไหมนี่สไตล์ที่2เขาบอกว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะฮะก็เป็นอะไรที่ใส่เที่ยวได้ตลอดเวลาแล้วก็สไตล์ที่3เป็นแบบ outdoor ก็เปรียบเสมือนกับนาฬิกาที่ใส่แบบสมบุกสมบันสรุปแล้วเนี่ย3สไตล์เนี่ยที่เขาพูดมาคือเป็น dress เป็น casual แล้วก็เป็น sport ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เห็นว่าใช่นะแต่นาฬิกาเลยเนี่ยมันมาพร้อมกับขอบที่เป็นสีทองนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ดูนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่อยู่ในกล่องนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับก็จะถือโอกาสทำอันบ็อกซ์ไปด้วยนะครับการทำอันบ็อกซ์สำหรับนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิการุ่นเดียวกันแต่ว่าเขาทำออกมาเป็น2สี2แบบวันนั้นซื้อมา2ตัวเลยนะฮะเนื่องจากว่าตัวหนึ่งเป็นสายไฮเทคเซรามิกและเรือนนี้เป็นสายยางเห็นไหมความเท่ของเขายังไม่โชว์นาฬิกานะกล่องของเขาเนี่ยเวลาเราเปิดมามันกระดกมาแบบนี้ครับผมประทับใจอยู่อย่างหนึ่งมันโชว์มาแบบนี้แต่ที่จริงแล้วเป็น travel case นะครับนี่แอบมีดีไซน์มาแบบนี้นี่เองนี่กล่องแบบนี้เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เราซื้อขึ้นมานะครับในปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีกล่องสไตล์แบบนี้นะครับฝาเขานี่เข้ารับกับตัวเรือนเป๊ะเห็นไหมครับแล้วก็งับพร้อมกับติดเป๊ะจบทีนี้เรามาเข้าสู่รายละเอียดของนาฬิกาเรือนนี้ดีกว่าทำไมผมถึงตัดสินใจเลือกนาฬิการุ่นนี้นะครับอันดับแรกที่ผมสัมผัสนาฬิกาเรือนนี้ผมจะเห็นว่าเขามีน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะฮะแต่ว่าวิธีการเวทน้ำหนักเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอันไหนหนักหรือเบานอกจากเราจะขึ้นข้อมือผมก็เป็นคนหนึ่งที่เทสนาฬิกามาเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้มันเบานะแต่มีลักษณะของการหน่วงอยู่ที่ตัวเรือนเนื่องจากว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยแล้วก็สายของเขาเนี่ยเป็นเซรามิกเพราะฉะนั้นความเบาของเขาเนี่ยมีมากนะฮะ
แต่น้ำหนักที่ผมบอกว่าหน่วงที่ตัวเรือนเนี่ยมันเป็นเพราะว่ากลไกของเขาต่างหากที่โชว์อยู่ในด้านหลังกลไกของเขาเนี่ยมันมาพร้อมกับเครื่องที่เป็น in-house นะครับคาลิเบอร์ของเขาคือ R734 มี power reserve 80 ชั่วโมงนะครับนาฬิกาแบรนด์ของสวิสเนี่ยมีหลายแบรนด์นะเป็นแบรนด์ high end ระดับเลเวลที่สูงรวมถึง Rado เนี่ยก็เรียกว่าชั้นสูงนะครับเพราะว่าผมเห็นโดยส่วนใหญ่นะตอนหลังเนี่ยจะทำ power reserve ได้ถึง 70 กว่าชั่วโมงนะครับแต่ว่า Rado High-Tech Ceramic หรือกัปตันคุกเนี่ยฮะมีพลังสำรองตัวเอง 80 ชั่วโมงหรือเราเรียกกันว่า 3 วันมีค่าความเที่ยงตรงในระดับ 1 ถึง 10 วินาทีต่อ 1 วันนะครับเพราะฉะนั้นในความคาดเคลื่อนของเขาถ้าบอกว่า 1 ถึง 10 วินาทีเนี่ยเป็นมาตรฐานของโครโนมิเตอร์การออกแบบหน้าปัดของเขามีลักษณะการทำให้เห็นเป็นทะลุหน้าและทะลุหลังหรือเราเรียกกันว่าสเกเลตันนั่นเองการออกแบบเป็นสเกเลตันของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับในแบรนด์อื่นๆนะครับเนื่องจากว่าเขายังคงเป็นผู้นำในเรื่องของการใช้วัสดุหรือการเรื่อง material เนี่ยมาทำให้มันมีค่าความต่างในแบบที่ไม่เหมือนแบรนด์อื่นเวลาคุณมองนะครับในแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยอาจจะต้องมองในหลายองศากว่าจะเห็นแบบทะลุแต่ Rado เรือนนี้มันเห็นได้ทุกองศานะครับเนื่องจากว่าวิธีการออกแบบกระจกซับไฟร์ของเขาใช้ซับไฟร์ออกแบบให้เป็นถ้วยนะครับใน5ระดับของการใช้ซับไฟร์เนี่ยแบบ Rado เนี่ยเป็นแบบที่เรียกว่าขั้นสูงที่สุดนะครับคือใช้ซับไฟร์แบบเป็นถ้วยและทำให้องศาของหน้าปัดเขาเนี่ยมันมีความโค้งและที่สำคัญกระจกตัวนี้มีการตัดแสงในตัวของเขาเองด้วยนั่นแหละคือการที่ผมบอกว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยถ้าคุณจะมองความสวยของหน้าปัดในแบบสเกเลตันหน้าปัดของเขามองได้ด้วยกระจกตัวนี้เท่านั้นนะครับและด้านหลังก็จะเป็นกระจกหลังเปลื่อยมันมักจะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นไทเทเนียมเคสแบ็กนะครับและแน่นอนละครับเขาอัดด้วยกระจกในระบบสูญญากาศเป็นกระจกซับไฟร์แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้มีความสง่างามในแบบของเขาเองนะทีนี้เรามาดูวัสดุอย่างอื่นอีกผมจะเห็นว่านาฬิกาบนมือผมเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่เป็นลักษณะของ2กษัตริย์นะฮะ2กษัตริย์ตัวนี้ประกอบด้วยวัสดุหลักของเขาก่อนที่เรียกว่าเป็นไฮเทคเซรามิกคือตัวเรือนของเขาเนี่ยเป็นเซรามิกสีดำนะครับเซรามิกโดยทั่วไปนะครับจะมีค่าความแข็งที่หนาแน่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเซรามิกของ Rado เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นไฮเทคเซรามิกมันมาจากการที่เขาใช้แมทเทียลที่เป็นผงอะนินทรีย์ไม่มีส่วนผสมของโลหะใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาต้องการที่ทำให้คนที่สวมใส่นาฬิกาในรุ่นนี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีเหงื่อหรือคุณมีผิวที่แพ้กับโลหะใดๆก็ตามนะครับจะไม่แพ้กับเซรามิกในเรือนนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีเรียกว่าชั้นเลิศเลยนะครับและการขึ้นตัวเรือนของเขาในระดับของ High-Tech Ceramic เนี่ยจะต้องใช้อุณหภูมิถึง 1,000 องศาเรียกว่าเป็นการทำให้อนูเนี่ยมีความหนาแน่นแบบสุดๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นวิธีการที่ทำให้บอดี้ของเขาเนี่ยมีความแน่นแข็งและทนมากกว่าโลหะนะครับวัดออกมาเป็นค่าความแข็งที่หมายเลข 1,250 วิกเกอร์ในขณะที่ Stainless Steel นะให้แค่ความแข็งเท่ากับ225วิกเกอร์เองนะครับและวิธีการทำสีของเขาเนี่ยก็จะมีขบวนการในการใส่สีตั้งแต่เริ่มต้นของการผสมตัวสารเซรามิกจนถึงขบวนการหล่อเนี่ยก็จะมีการเติมสีเข้าไปจึงทำให้เซรามิกของ Rado นะครับมีค่าของสีที่สม่ำเสมอแสดงว่าเทคนิคของการทำวัสดุเกี่ยวกับเซรามิกเนี่ย Rado เนี่ยเป็นผู้นำจริงๆนะฮะจากนั้นเนี่ยเรามาดูที่ขอบของเขานะครับการใช้ขอบของเขาเนี่ยก็จะเป็นการให้ตำแหน่งของการจับเวลาและวัสดุของเขาเช่นเดิมครับคือเป็นเซรามิกแต่ว่าจะสังเกตนะครับว่ามีความแตกต่างกับตัวเรือนของเขานะครับขอบเซรามิกของเขาเนี่ยให้ค่าความเงาที่มากกว่าตัวเรือนของเขาเหมือนขัดด้านนะครับผมก็ไปดูรายละเอียดมาอีกว่าการทำเซรามิกที่เห็นว่าเป็นเงาสลับด้านบนเซรามิกเนี่ยทำได้อย่างไรกระบวนการการขัดในส่วนของเซรามิกเขาจะต้องมีเครื่องมือพิเศษครับคือว่าเครื่องขัดแต่งของเขาจะต้องประกอบไปด้วยเพชรเป็นส่วนผสมของการเอามาขัดนาฬิกาเรือนนี้นะครับจากนั้นเรามาดูที่ขอบและเม็ดมะยมนะครับหรือเรียกว่าคราวตัวนี้นะในกระบวนการการทำสีของนาฬิกาเรือนนี้นะครับที่ผมเห็นขอบเป็นสีทองนะฮะสีทองแบบเป็นสีที่มีความพิเศษอย่างหนึ่ง
เนื่องจากว่าเขาผ่านกระบวนการเป็นไทเทเนียมไนเตรตหรือเรียกว่าเป็น TIN นะครับเป็นกระบวนการหนึ่งที่ใช้ทองธรรมชาติผ่านกระบวนการความร้อนนะครับแล้วก็ทำให้ทองเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในระดับที่ลึกมากให้ค่าความแข็งแกร่งของสีเข้ามาด้วยนะครับเวลาเราสวมใส่เนี่ยมันก็จะติดทนแล้วก็ใช้งานง่ายเมื่อเวลาอยู่บนข้อมือทีนี้เราก็มาดูว่าข้อมือของผมเนี่ยมีขนาด17เซนติเมตรนะฮะนาฬิกาเรือนนี้43มิลลิเมตรความเป็นสปอร์ตนะครับความเป็นแคชชวลได้นะครับแต่ติดใจอยู่แค่เรื่องเดียวถ้าเขาบอกว่าเป็น businessman ผมก็เลยลองให้ดูแล้วว่าถ้าผมใส่สูทอ่อนเนี่ยอยู่บนความเป็น businessman เนี่ยเวลาเรามองแล้วเราจะเห็นว่ามันมีคุณค่ามีราคาในตัวของเขาเองนะครับเนื่องจากว่า Lado รุ่นเนี่ยเขาทำเพื่อสรรเสริญกัปตันคุกสตอรี่ของเขาเนี่ยมาดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็กัปตันคุกเนี่ยนาฬิกาของเขาทุกเรือนนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้กันน้ำ300 เมตรนะครับนาฬิกาที่เป็นโปรเฟชชั่นอลดำน้ำ300 เมตรเนี่ยเขาจะต้องมีคุณสมบัติคือมีขอบที่ปรับหมุนได้นะครับจับเวลาในตัวของเขาเองได้ถึง1 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นการหมุนขอบเพื่อจับเวลาเนี่ยคุณสมบัติของนาฬิกาดำน้ำที่ต้องมาคู่กับเม็ดมะยมด้วยนะครับอยากลองหมุนเม็ดมะยมด้วยนะครับว่าเกลียวล็อกของเขาเนี่ยน่าจะมีกี่เกลียวนะครับก็จะต้องทำวิธีการถอยออกมาดูก่อนนะครับแล้วก็หมุนเข้าไปดูนาฬิกาเรือนนี้หมุนได้ถึง5 เกลียวนะครับแบบเต็มเลยนะคือเรียกว่าเต็มรอบเลยถ้านาฬิกาที่ดำน้ำได้ลึกขนาดนั้นนะครับการใช้เกลียวของตัวเรือนของเขาเนี่ยจะต้องมาคู่กันด้วยนะครับความสำคัญของเกลียวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับขอบหมุนได้แล้วก็เกลียวก็ล็อกกันน้ำได้ด้วยเช่นกันจากนั้นเราลองมาสวมใส่นาฬิกาเรือนนี้นะครับแล้วก็มาเท้าความดูว่านาฬิกาเรือนหนึ่งที่ผมซื้อไปแล้วจ่ายไปประมาณ100,000นะมันให้คุณค่าอะไรกับผมบ้างนะครับสิ่งที่ผมเนี่ยรู้มันทั้งหมดนะครับมันมีอยู่5อย่างที่เป็นคุณสมบัติของนาฬิการุ่นนี้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับคือ 1. มี power reserve 80 ชั่วโมงนะครับหรือพูดง่ายๆว่า3 วันในลำดับที่2นะครับการใช้ขดลวดหรือ hand spring เนี่ยเขาใช้ชื่อว่านิวาชลอนเป็นการทำขดลวดในแบบที่ anti magnetic ถ้าคุณเจอสนามแม่เหล็กใดๆก็ตามมันไม่เข้ามาอยู่ในนาฬิกาเรือนนี้แน่นอนนะครับในข้อ3นะครับนาฬิกาเรือนนี้มันสมบุกสมบันได้นะครับมันมีการกระเทือนกลไกของเขาพูดถึงภายนอกก็ด้วยเช่นกันนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นไฮเทคเซรามิกกระจกซับไฟร์มาครบหมดนะครับและข้อที่4นาฬิกาเรือนนี้สามารถอยู่ได้กับทุกสภาวะทุกอุณหภูมินะครับถ้าคุณใส่นาฬิกาเรือนนี้ไปไต่หิมะนะมีอุณหภูมิที่เย็นมากๆเหมือนกับอยู่ในสภาวะน้ำแข็งนาฬิกาเรือนนี้เดินได้นะครับและข้อสุดท้ายนะครับนาฬิกาเรือนนี้มีค่าความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์นะครับเพราะเขาบอกว่าระดับความคลาดเคลื่อนของเขา1 ถึง 10 วินาทีไม่เกินนี้นะครับแสดงว่านาฬิกาเรือนหนึ่งที่เป็นนาฬิกาสีดำถูกผสมสีตั้งแต่เริ่มต้นเป็นเซรามิกขอบของเขาเป็นสีทองที่ผมเรียกว่าเป็นทองชมพูแต่เข้มมากเลยนะครับเป็นการออกแบบโดยใส่ศิลปะให้เข้ากับสีดำที่เป็นดำแมตต์และแอบมีการทำดำเงาสลับดำแมตต์ที่สายของเขาแบบนี้นะครับนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ให้รายละเอียดในวิธีการออกแบบนะครับในนวัตกรรมในเทคโนโลยีต่างๆที่เขาใส่มาทั้งหมดของรุ่นเนี่ยคือเรียกว่าสุดยอดของกัปตันคุกเลยก็ว่าได้นะครับกัปตันคุกเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เกี่ยวกับทางน้ำและนาฬิกาของท่านผู้ชมล่ะถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็เลือกเรือนนี้เช่นกันนะครับเป็นนาฬิกาที่ใส่ได้ทุกสภาวะทุกโอกาสเช่นกันนะครับและหากท่านผู้ชมสนใจในการสั่งซื้อนะครับติดต่อไปที่ช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับที่ Lado Official Store Shopee และ Lazada นะครับคุณจะได้รับประกัน 2 ปี พบกันในวิดีโอหน้านะครับจะพาไปดูว่าแล้ว Lado ล่ะเขาจะส่งมอบคุณค่าให้กับนาฬิกาในรุ่นอื่นๆในแบบใดได้บ้างพบกันเล็กมโน